วัสดีครับหมอคณิตนะครับสัญแพทย์ตกแต่งนะครับทุก2ปีเราจะมาคุยกันเรื่องเทรนด์การผ่าตัดดึงหน้าทั้งหมดใน2ปีที่ผ่านมาในช่วงโควิดนะครับเราจะมาดูคนไข้ที่มาปรึกษาดึงหน้าของหมอทั้งหมดนะครับเป็นหลักหลายร้อยเคสเลยนะฮะเพื่อที่จะมาดูว่าเทรนด์ในปี 2023 เนี่ยแนวโน้มยังไงบ้างนะครับคราวนี้เราก็มาสรุปกันในทั้งหมดที่หมอพบนะครับ6ข้อนะครับ6กลุ่มหลักเลยนะฮะจากประสบการณ์ของหมอ2ปีที่ผ่านมาที่คนไข้มาปรึกษาดึงหน้านะครับก็พบว่าเทรนด์ที่1นะครับคนไข้มาปรึกษาดึงหน้าเนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับกลุ่มอายุน้อยกว่า30ปีเนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นเลยนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเคยทุบโหนกตัดกรามมาทำให้เกิดมีปัญหาของผิวหนังใบหน้าคล้อยยานนะครับเข้ามาปรึกษาขอดึงหน้านะครับหรือกลุ่มอายุน้อยกลุ่มนี้ต้องการกระชับของตัวเองมากขึ้นนะครับเลยทำให้เกิดรู้ถึงเทรนด์ข้อที่2เลยนะครับเทรนด์ที่2เนี่ยคนไข้ดึงหน้าเนี่ยขอดึงหน้าแบบหน้าตัว V เลยนะฮะคนไข้กลุ่มอายุน้อยกลุ่มนี้เนี่ยเวลามาปรึกษาเนี่ยจะขอดึงหน้าตัว V ยกอย่างนี้เลยนะครับคุณหมอทำได้ไหมอะไรเงี้ยหมอก็จะมาดูนะครับพิจารณาโครงสร้างใบหน้าอะไรด้วยนะครับแต่แนวโน้มกลุ่มอายุน้อยเนี่ยอยากทำเกี่ยวกับหน้าตัว V กลุ่มที่3นะครับเป็นกลุ่มเทรนด์ที่3พบว่าคนไข้ขอดึงหน้าเฉพาะจุดด้วยนะครับนอกจากหน้าตัว V แล้วบางท่านเนี่ยขอเป็นเฉพาะจุดนะครับเฉพาะจุดอาจจะเป็นส่วนบนนะครับอาจจะเป็นส่วนล่างนะครับส่วนใหญ่คออาจจะไม่ได้ดึงด้วยนะฮะซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่อายุน้อยนะครับการดึงหน้าเฉพาะจุดเนี่ยค่อนข้างมาแรงเลยนะครับสำหรับปี 2023 เราจะทำโดยที่ยังไม่ต้องเยอะบ้างในบางจุดเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มเยอะขึ้นด้วยในบรรดาทั้งหมดเลยเทรนด์ที่4นะครับผู้ชายปรึกษาดึงหน้ามากขึ้นแล้วหมอก็ดึงหน้าผู้ชายมากขึ้นด้วยนะครับผู้ชายดูแลตัวเองมากขึ้นเลยนะครับก็อยากดูอ่อนเยาว์อยากดูกระชับอยากดูเด็กขึ้นบางท่านผมก็อาจจะไม่ได้นำผ่าตัดดึงหน้านะครับทำทรีทเมนต์ตัวอื่นไปบางท่านก็แนะนำที่จะต้องดึงหน้าและบางท่านเข้ามาขอแก้ไขด้วยนะครับก็คือมีผู้ชายที่เคยดึงหน้ามาแล้วมาขอปรึกษาแก้ไขเพี้ยนการดึงหน้าของผู้ชายเนี่ยจะต้องรู้ว่าดึงหน้าแล้วจะกระทบกับอะไรกระทบกับคิ้วกระทบกับมุมปากแล้วสุดท้ายกระทบกับไหล่ผมด้วยนะครับซึ่งมีความสำคัญเพราะบางคนเนี่ยจะเก็บจรเอาไว้การผ่าตัดทุกชนิดทุกวิธีมีข้อดีข้อเสียปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับที่5นะครับเป็นคนไข้ที่เคยดึงหน้ามาขอปรึกษาแก้ไขดึงหน้าเพศหลักๆเลยที่หมอเจอนะครับคนไข้ดึงหน้ามาแล้วหน้าไม่ตึงคล้อยยานนะฮะหลังจากผ่าดึงหน้าไปแล้ว4เดือนเองนะครับ6เดือนเองเหมือนไม่ได้ทำเลยนะครับจากการแก้ไขงานของคนไข้กลุ่มนี้นะครับส่วนใหญ่หมอจะเข้าไปเจอว่าดึงแค่ตัดผิวหนังอย่างเดียวไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการผ่าตัดดึงหน้าที่เรียกว่าสแมทเลยนะฮะใครอยากรู้การผ่าตัดหน้าสแมทจริงไหมมีวิดีโอคลิปนี้นะครับฝากไปดูได้เลยนะครับเราจะรู้สึกถึงข้างในว่ามันมีเหมือนแบบกล้ามเนื้อมันถูกดึงอยู่ข้างในให้ยึดไปอยู่ตรงนี้ค่ะตอบคำถามเลยว่าทำไมเราดึงหน้าแล้วเราตึงน้อยแล้วเราตึงไม่นานนะฮะเทรนด์สุดท้ายนะครับพบว่าคนไข้ต้องการดึงหน้าเป็นแบบเอกลักษณ์ของตัวเราเองเป็นยูนิคของเราเองไม่ได้เรียนแบบใครไม่เหมือนใครขอตรงนี้ปรับนิดนึงคนไข้กลุ่มนี้บางท่านอาจจะต้องทำร่วมกับการผ่าตัดเก็บหนังตาอยู่ใต้คิ้วนะครับที่เรียกว่าสับบาวลิฟนะครับทำพร้อมกันได้เลยนะครับหรือบางท่านทำพร้อมกับเสริมจมูกก็มีนะครับหมอก็จะต้องพูดคุยนะครับสิ่งอะไรได้อะไรสิ่งอะไรที่ไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นเทรนด์แนวโน้มที่เราจะพบในปี 2023 ที่จะมาถึงนี้ทั้ง6กลุ่มนี้หมอผ่าตัดดึงหน้ายกกล้ามเนื้อสแมททุกท่านแน่นอนแต่การยกสแมทบางท่านยกขึ้นบนบางท่านยกไปข้างหลังจะมีรายละเอียดของมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านได้รับการผ่าตัดดึงหน้าแบบลอกกล้ามเนื้อสแมททุกท่านแน่ๆนะครับหลังจากทราบเทรนด์ของตัวเองแล้วสิ่งที่เราต้องรู้นะครับเราอยากได้อะไรเรามีความต้องการยังไงคุยกับคุณหมอให้เข้าใจให้มั่นใจจดคำถามเลยนะครับผมจะชอบมากเลยต้องให้จดคำถามมามีญาติมาด้วยมีแฟนมาด้วยนะครับมีลูกมาด้วยมาช่วยฟังมาช่วยกันดูแลใครอยากติดตามวิดีโอของเก่านะครับ2020ต่างกับปีนี้ไงไปดูคลิปนี้นะครับสุดท้ายนี้ใครมีคำถามใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับต้องขอบคุณทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ